แอฟริกาทวีปใหญ่อันดับ2ของโลกหลายชีวิตก็ยังคงอยู่ในทวีปนี้1,100 ล้านคนอยู่ทั่วทุกแห่งหนทุกคนล้วนต่างภาษาและต่างเชื้อชาติกันแล้วในแดนแห่งนี้จะมีอากาศแห้งแล้งแบบทุ่งหญ้าสวรรค์นาตอนเหนือและใต้ของแนวศูนย์อากาศแบบป่าดิบชื้นแบบทะเลทรายเขตร้อนและมีแม่น้ำสีสายใหญ่ๆด้วยกันแม่น้ำนายสายยาวสุดไกลที่สุดของแม่น้ำสายไหนเป็นสายยาวสุดของโลกนั้นไงจงรู้ไว้อยู่ในแผ่นดินนี้แม่น้ำไนเจอร์แซมเบซีอีกทั้งแม่น้ำนานคองโกแม่น้ำทั้งสี่สายที่กล่าวมานั้นล้วนเป็นสิ่งของล้ำค่าของเรา I wanna tell you about something that Africa is so big and the scenery is so hot so it has lot of desert นึกถึงภาพแผ่นดินแห้งแล้งกับชื้นจุดกันโดยที่เขาน่าจะมันสูงชัน There are lots of minerals such as gold, diamond, iron, coal, and copper. Oh baby. Atlantic Ocean ทางตะวันตก Mediterranean ดินทางตะวันออกมี Indian Ocean Atlantic ตอนใต้ Mediterranean Sea ที่อยู่ทางเหนือ Most people can plan cut the size too dry don't you know the size not good มีสัตว์มากมายอยู่ที่ทุ่งหญ้าและป่าดิบชื้นไม่ว่าจะเป็นยีราฟฮิปโปลิเมอร์อูฐจากนี้ฉันจะพูดให้เข้าใจว่าในทวีปนี้มีคนแบบไหนมีเชื้อสายอะไรอย่างไรบ้างฉันขอใช้เพลงนี้ถ่ายทอดให้ฟังถ้าอยากรู้จานกอล์ฟตั้งใจดูและโยนคะแนนอันมากมายมาให้เรา7 คนสุขสบายมาให้เรา7 คนเกรดดีกันทั่วหน้าเอาเป็นว่าแม้ทวีปแอฟริกานั้นมีเส้นอีควอเตอร์ลากผ่านยังตั้งอยู่กลางทะเลน่านน้ำมีประชากรหนาแน่นที่3เมื่อชาวนิกรอยนั้นมีทั้งผิวและผมดำปากก็หนาจมูกแบงเอาปีกมีและบูชแมนมีเชื้อชาติคอเคซอยผิวสีขาวผมหยิกเป็นลอนปากบางจมูกเขาโด่งเธอรู้ไหมไม่เหมือนเธอเลยอาหรับกลุ่มแรกแบ่งเป็นชาวอียิปต์และชาวซูดานจะรู้จักบางแม้และมีกลุ่ม2คือชาวเบอร์เบอร์ไงซาบันตูและซูดานเซมิติกอีกด้วยนันดาโอทั้งสี่กล่าวมาคือภาษาที่ใช้กันในแอฟริกานั่นไงที่นี้คนเชื่อเรื่องวิญญาณตำนานเล่าขานที่สืบมาจึงหาเลี้ยงปากท้องด้วยปัญญาและเพาะปลูกพืชผลด้วยมือของตน